จะเป็นหน้าฝนเลยนะมันมืดตึ๊ดขนาดนี้เหมือนพายุหรืออะไรเงี้ยนะต้อยนะเหมือนหรือเปล่าวะฝนหยุดในช่วงขณะนี้